วัสดีค่ะพบกับช่องส้มวิวแชร์ชาแนลนี่เราสองคนจะไปกินเลยค่ะน้ำแข็งใสค่ะวันนี้ก็พบกับเราส้มกับพี่แก้วเหมือนเดิมนะคะยืนกันเลยเนาะลุยแล้วพี่แก้ว 1, 2, 3, come on!แจ้งการคลิปก่อนแล้วกันนะคะน่าจะเป็นโคตรน่าจะไม่ได้ลงคลิปถ้ายุ่งนะคะถ้าจะไม่ได้ลงคลิปเนาะถ้าเรายุ่งกันอยู่ขออภัยแต่บางส่วนน่าจะลงแน่นอนเนาะเพราะเราไม่ค่อยจะว่างกันนะคะก็แจ้งกันเลยวันศุกร์วันพุธปกติเราลงคลิปวันไหนบ้างคะวันพุธกับวันศุกร์2 วันนะคะพูดค่ะคนที่ชนะก็คือพี่คือคนนี้ไม่ค่อยพูดนะคะก็คืออยากแพ้ก็ได้
สัมภาษณ์หนะคะเป็นไงคะ อิ่มค่ะรู้สึกจุกมากเลย เอาเป็นว่าถ้าคลิปวันพุธก็คือถ้าลงแล้วก็อาจจะว่างพูดต่อเลยนะอาจจะว่างซึ่งลงคลิปนะถ้าวันพุธเราไม่ลงคลิปคือเราไม่ว่างเราอาจจะมีธุระกันนิดหน่อยเนาะนะคะคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วกันนะวันนี้ไม่ยอมพูดเลยพูดไม่ออกจริงๆแล้วเลิกอ่ะให้ปิดคลิปเลยฝากไว้ค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ติดตามพวกเราทุกคลิป ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วใส่กระดิ่งกุ๊กกิ๊กด้วยนะคะคลิปหน้าเราจะกินอะไรครั้งหน้าเราจะกินอะไรทำอะไรฝากไว้ด้วยนะคะวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย